สวัสดีครับนี่ก็คือเฟิร์นก้านดำนะครับเป็นต้นไม้ที่ชอบอยู่ในร่มนะครับผมก็ไม่ควรโดนแดดจัดนะวันนี้ผมก็เอามาจัดอยู่ในกระถางที่เป็นดินเผาหน่อยนะสวยงามดีนะใส่ดินใส่ผสมขุยมะพร้าวอะไรแบบนี้นะครับให้มันนุ่มๆหน่อยแล้วก็ใส่ออสโมโคสนะตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดใหม่แล้วเนี่ยก็ฟอร์มเริ่มขึ้นมาดีแล้วนะครับเริ่มสวยงามแล้วเดี๋ยวรอดูตอนที่เริ่มโตจะมาอัปเดตให้อีกทีนะครับ